ต้องเรียกว่านี่เป็นข่าวด่วนนะครับอัปเดตสำหรับสาวก Mac ที่หลายๆ คนรอคอยการมาถึงของ Mac รุ่นใหม่ผมก็พยายามตามมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้ววันนี้มีอัปเดตมาให้ทุกคนได้ชมกัน2รุ่นครับจริงๆอันนี้มันเป็นกล่องเก่านะไม่ใช่กล่องใหม่แค่เอามาให้ดูเฉยว่ามันคืออะไร2เครื่อง Mac ที่พวกเราจะมารายงานในวันนี้ครับที่ทาง Apple เปิดตัวข้อมูลสินค้าออกมาใหม่นะครับอย่างแรกคือ Mac mini ครับและอันที่2คือ Mac Studio หลายๆคนคงจะร้องว้าวกันเลยทีเดียวเพราะว่า Mac mini นะฮะไม่ได้อัปเดตมาตั้งแต่ปี 2024 ครับเพราะว่าการเปิดตัวของปี 2024 นะช่วงนั้นไปปลายปีนะฮะช่วงเดือนตุลาคมเป็นการมาของชิป CPU M4 กับ M4 Pro นะฮะ M4 คือ M4 ณ ปัจจุบันมันมี M5 แล้วนะฮะส่วน Mac Studio นี่ก็ค่อนข้างนานเลยนะครับและตัวท็อปสุดของ Mac Studioนั่นก็คือการใช้ชิป CPU M3 Ultra คือตัวที่ท็อปที่สุดละมายืนกันครับณจุดตรงนี้ไทม์ไลน์ของปี 2026 ครับ Mac 2 ตัวนี้ที่ได้รับการอัปเดตนะฮะมี 2 จุดหลักๆที่สำคัญมาเริ่มต้นกันที่ตัว Mac mini กันก่อนสำหรับวันนี้ครับชิป CPU ที่จะอัปเดต 2 ตัวใหม่นะฮะนั่นก็คือฝั่งของชิป CPU M6 หรือว่า M6 ครับ M6 เนี่ย1ตัวเลยจะท่องเอาไว้นะปัจจุบันมี M5 ที่เราเห็นที่เปิดตัวในฝั่งของ MacBook นะฮะ MacBook ที่ผมใช้งานอยู่ตัวนี้ก็เป็น M5 นะครับมี M5 M5 Pro M5 Max นั่นคือตัวท็อปสุดละแต่ตัวเนี้ยมาเป็น M6 แล้ว M6 เนี่ยจะอยู่ในตัว Mac mini ครับอันนี้คือชิปแรกนะครับที่เปิดตัวแล้วก็ Mac mini เนี่ยใช้ M6 อย่างเดียวยังไม่พอเขาจะใช้ชิป CPU M5 Pro เข้าไปด้วย M5 Pro ที่เคยอยู่ในเครื่องนี้ครับเอามาใส่ Mac mini ตัวนี้ด้วยนะครับดังนั้นจะทำให้ Mac mini เนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นทั้งตัวเริ่มต้นคือชิป CPU M6 แล้วก็ตัวที่แรงกว่า M6 ขึ้นมาอีกคือการเป็น M5 Pro นะครับอันนี้คือฝั่งของ Mac mini หยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับส่วนฝั่งของ Mac Studio ตอนนี้มีการอัปเกรดนะฮะเริ่มต้นกันที่ชิป CPU M5 Max หรือว่า M5 Max นะครับคือตัวเริ่มต้นและตัวชิปที่ท็อปสุดนะครับก็คือชิป CPU M5 Ultra นะครับหรือว่า M5 Ultra ท็อปที่สุดมีหลายๆเรื่องครับที่เขาอัปเกรดมาในรอบนี้และหัวใจสำคัญหลักๆคือเขาต้องการยกระดับนะฮะการใช้ตัวเครื่องของ Mac เนี่ยไม่ว่าตั้งแต่ตัว Mac mini เลยรวมไปจนถึงรวมฝั่งของ MacBook Pro ด้วยแล้วก็มาทาง Mac Studio ตัวนี้ด้วยนะครับให้รองรับการทำงานกับระบบ AI ได้มากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ตรงจุดของ Mac mini ก่อนนะครับสำหรับ Mac mini เนี่ยตัวชิป M6 ครับเป็นชิป Apple Silicon รุ่นแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกคือของอะไรฟังไว้ให้ดีคือ Apple Silicon มันมีมานานแล้วแหละแต่ว่ารุ่นแรกที่ผมจะบอกก็คือ M6 เขามาพร้อมเทคโนโลยีการผลิตระดับ2นาโนเมตรครับก่อนหน้านี้เราเห็น7เราเห็น5เราเห็น3นะฮะตัวนี้อยู่ที่ระดับ2นาโนเมตรก็เล็กลงไปอีกถามว่าเล็กลงไปเพื่ออะไรเพื่อจำนวนทรานซิสเตอร์ที่มากขึ้นนะฮะจุได้มากขึ้นพละกำลังการประมวลผลก็เลยสูงขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยทำให้ Apple เขาสามารถเพิ่มจำนวนทรานซิสเตอร์ได้เยอะมากขึ้นครับอัปเกรดหน่วยความจุทุกส่วนนะครับหน่วยความจุพวกประมวลผลและเพิ่มประสิทธิภาพต่อการใช้พลังงานโดยยังสามารถควบคุมขนาดของตัวชิปเอาไว้ได้อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าขนาดของตัวชิปมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการดีไซน์พวกแผงลอจิกบอร์ดถ้าอยากจะได้จำนวนทรานซิสเตอร์คุณบางทีคุณอาจจะต้องขยายขนาดของ SoC หรือว่า System on Chip ให้มันใหญ่ขึ้นแต่ตัวเนี้ยถ้าเราอยากได้ทรานซิสเตอร์ให้มันเยอะมากขึ้นโดยขนาดชิปยังเท่าเดิมเนี่ยก็ต้องใช้ลักษณะพวกนี้เข้ามานะครับ M6 ก็เลยนำร่องด้วยการใช้เทคโนโลยี2นาโนเมตรในการผลิตคราวนี้มาดูประสิทธิภาพของชิป CPU M6 กันบ้างครับเขามีจำนวนคอสูงสุดถึง12คอครับถือว่าเป็นชิป CPU ตระกูล M รุ่นแรกครับเริ่มต้นในตัวมาตรฐานนะที่ใช้แกนประมวลผลรวมกันถึง3แกนนะฮะ3แกนเนี่ยประกอบไปด้วย Super Core ครับแล้วก็จะมีเรื่องของ performance core และ efficiency core เดิมทีก่อนหน้านี้เราจะเห็นคำว่า performance core กับ efficiency core นะครับคำว่า super core เนี่ยมาหลังๆของชิปพวกตระกูลพวก M series โดยเฉพาะพวก M5 พวกนี้นะที่เขาเข้ามา super core ของใน M6 ครับจะมีจำนวนทั้งหมด2 core ครับ
แล้วทำให้ประสิทธิภาพของพวก Single Thread ครับสูงขึ้นนะส่วน Performance Core ครับเขาจะมีอีก4 Core ทำงานแบบพวก Multi Thread ครับ Multi Thread พวกนี้จะทำงานได้เร็วขึ้นส่วน Efficiency Core ครับมีให้อีก6 Core ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับการทำงานทั่วไปทำงานเบื้องหลังนะฮะทั้งนี้ครับตัว M6 นั้นมีประสิทธิภาพในการประมวลผลด้าน Multi Thread นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับ M4 นะ M6 เนี่ยไปเปรียบเทียบกับ M4 ด้าน Multi Thread ตัวนี้จะสูงกว่า M4 มากถึง 40% เลยนะครับเอาง่ายว่าทำงานเร็วขึ้นเหมาะกับทั้งเรื่องของการเขียนโปรแกรมการ compile code แล้วก็การทำงานพวก agentic AI ด้วยนะครับด้าน CPU อัปเกรดยังไม่พอครับยังพูดถึงการอัปเกรดของ GPU หรือว่าการ์ดจอด้วยตัวนี้เพิ่มขึ้นสูงสุดเป็น12 คอร์นะฮะแล้วก็มีการนำ Neural Accelerator ครับเข้ามาอยู่ใน GPU ของ Mac mini เป็นครั้งแรกด้วยทำให้ประสิทธิภาพการประมวลผลด้าน AI Compute ครับสูงมากกว่า M4 ในก่อนหน้านี้เนี่ยถึง 4 เท่าเลยทีเดียวสูงสุดถึง 4 เท่านะครับในการประมวลผลด้าน AI แล้วก็ประสิทธิภาพทางด้านกราฟิกก็สูงขึ้นถึง 2 เท่านะฮะใน GPU ตัวใหม่ตัวนี้ครับเขาปรับปรุงทั้งเรื่องพวก Dynamic Caching Ray Tracing Engine นะครับรวมทั้ง Shader Core ด้วยเพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผลด้าน Geometry สำหรับงาน 3D ด้วยเอาง่ายๆว่า Mac mini ตัวเริ่มต้นที่พวกเราคุ้นเคยกันมันไม่ใช่แค่น้องเล็กมินิทำงานแบบง่ายๆแล้วนะครับกลายเป็นว่าตัวเริ่มต้นเองของเขาเนี่ย M6 เนี่ยยัดมาให้หลายๆส่วนกราฟิกก็เก่งครับ AI ก็เก่งครับแล้วราคาก็เข้าถึงได้ง่ายสุดด้วยในตระกูลของ PC ที่เป็นของทาง Mac นะครับเห็นไหมว่าเป็นการเซตอัพมาตรฐานใหม่ขึ้นมานั่นเองคราวนี้เรื่องของCPU พูดไปแล้วนะครับกราฟิกพูดไปแล้วอีกอย่างหนึ่งครับจุดที่สำคัญรอบนี้เขาเพิ่มเรื่องของ Dual 16 Core Neuron Engine ตัวเนี้ยที่บอกว่าทำให้การประมวลผลด้าน AI เร็วขึ้นถึง 2 เท่าอันนี้มันมีประโยชน์อย่างไรผมเล่าให้ฟังอย่างนี้หลายๆคนเริ่มใช้งาน AI หลายๆคนเริ่มรู้จัก Local LLM เอาโมเดลต่างๆมายัดไว้ในเครื่อง Mac แล้วทำให้เครื่อง Mac กลายเป็นสมองในการสั่งการยกตัวอย่างบางคนลง Open Core บ้างละบางคนใช้อย่างผมเนี่ยผมใช้ทั้ง Open Core ผมก็ใช้หลังๆมาผมมาใช้ Hermes นะครับตอนนั้นใช้กับ M4 มันอาจจะไม่ไหวเพราะว่าตัว RAM มันอาจจะน้อยไปนิดนึงตัว CPU อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับอาจจะมีแบบบ้างถ้าสมมุติว่าเราสั่งการงานหนักๆหรือว่าสั่งงานต่อเนื่องแต่ถ้ากระโดดมาเป็น M6 เนี่ยทำให้ประสิทธิภาพเรื่องนี้ดีขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับอันนี้เราจะได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนขึ้นว่ามันมีมาเพื่ออะไรอัปเกรดมาทำไมนะครับส่วน Unified Memory ครับหรือว่าเรื่องของความจุ RAM ก็มากเช่นเดียวกันชิป CPU M6 นะครับจะรองรับตัว RAM ครับเริ่มต้นที่16 g b ครับแล้วก็สามารถอัปเกรดสูงสุดให้เป็น32 g b ได้แต่ถ้าหากว่าคุณคิดว่ามันน่าจะต้องใช้ RAM ได้มากกว่านี้เราต้องการ RAM มากกว่านี้ Mac mini ก็อัปเกรดได้เช่นเดียวกันต้องเปลี่ยนชิป CPU จาก M6 ให้กลายเป็น M5 Pro ครับคุณอาจจะมองว่าทำไมอยู่ดีๆ M6 แล้วก็ต้องมาใช้ M5 แต่อย่าลืมว่าซีรีส์ของชิป CPU Apple เขาจะเรียงตั้งแต่ตัว M แล้วก็ตัวเลขธรรมดาก่อนแล้วก็จะมา Pro ที่สูงขึ้น Max สูงขึ้นแล้วก็ Ultra สูงขึ้นดังนั้นแม้ว่าจะเป็น M5 Pro ก็ตามครับแต่ความสามารถเนี่ยยังสูงกว่าระดับตัวเริ่มต้นของ M6 อยู่นะครับดังนั้น RAM เริ่มต้นของ M5 Pro ครับจะอยู่ที่32 g b แล้วสามารถอัปเกรดสูงสุดให้เป็น64 g b ครับส่วนที่เขาแตกต่างเพิ่มเติมกันมากอีกมันไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวน RAM เนาะมันเป็นแบนด์วิดต์ของ RAM ด้วยนะครับเป็นเรื่องของ Thunderbolt ด้วยตัว M6 ธรรมดานั้นเขาจะใช้ Thunderbolt 4นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวชิป CPU ที่เป็น M5 Pro เขาจะใช้เป็น Thunderbolt 5ตัวนี้แบนด์วิดต์ของการเชื่อมต่อก็จะเร็วขึ้นเขาก็จะเหมาะกับการนำเครื่องเหล่านี้ครับมาต่อกันหลายๆเครื่องเป็นแบบเขาเรียกว่าคลัสเตอร์เผื่อว่าใครจะนำเครื่อง Mac mini ตัวนี้ไปต่อกัน2 3 4เครื่องแล้วก็เพื่อติดตั้งตัว LLM โมเดลให้มันใหญ่มากขึ้นพลังการประมวลผลก็จะสูงขึ้นก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเรื่องของตัว Mac mini M6 ตัวนี้นะครับตัวเริ่มต้นแล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อนะครับพอร์ตของการเชื่อมต่อมีการอัปเกรดหน่อยครับฝั่งของ Ethernet เดิมทีส่วนใหญ่จะเป็นพวก Gigabit Ethernet แต่ตัวนี้ครับเริ่มต้นที่ 2.5 Gigabit แต่ก็สามารถอัปเกรดให้เป็น 10 Gigabit ได้เช่นเดียวกันสำหรับเรื่องราวของการเชื่อมต่อผ่าน LAN นะฮะส่วน Wi-Fi ก็จะเป็น Wi-Fi
7นะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับชิปที่เรียกว่า Apple N1 นะครับรองรับ Wi-Fi 7 แล้วก็ Bluetooth 6.0 นะครับประมาณนี้ถ้าหากว่าใครอยากจะเห็นภาพว่า M6 ของ Mac mini เนี่ยถ้าเทียบกับ M1 แล้วกันตัวเริ่มต้นที่บอกว่าตอนนั้นM1 ก็แรงและลื่นๆแล้วนะฮะเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณใช้เครื่อง M1 อยู่แล้วคุณอัปเกรดมาเป็น M6 เนี่ยมันจะเร็วและแรงขึ้น20 เท่านะครับ20 เท่าคือเหมือนคุณเห็นโลกใหม่เลยประมาณนั้นนะครับส่วนการใช้งานเชื่อมต่อครับกับจออะไรเงี้ยก็ได้ปกตินะผ่าน Thunderbolt ทั้ง4ทั้ง5รวมถึงช่อง HDMI อะไรด้วยนะก็สามารถใช้งานได้อย่างปกติคุณจะใช้จอ Apple ก็ได้นะครับ Apple Studio ก็ได้หรือว่า Apple Studio XDR ก็มีให้เลือกหรือจอของ Third Party นะครับจอเบนคิวที่พวกเรารีวิวก็สามารถเอาไปใช้งานร่วมกันได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนราคาครับถ้าหากว่าเป็นราคาที่เริ่มต้นที่สหรัฐครับจะเริ่มต้นอยู่ที่$899ราคาไทยนะครับของไทยเนี่ยออกมาแล้วนะฮะตัวเริ่มต้นสำหรับ Mac mini M6 ตัวความจุแรม16 g b นะครับเริ่มต้นจะอยู่ที่ 32,900 บาทนะครับฟังอีกครั้ง 32,900 บาทสำหรับความจุแรม16 g b แล้วถ้าหากว่าเป็นราคาเพื่อการศึกษาจะอยู่ที่ 29,290 บาทอันนี้หลายๆคนก็จะบอกว่ามันราคาขึ้นมาเยอะจังจริงๆมันก็มีขึ้นแหละเพราะว่าตอนที่เปิดตัว M4 นะM4 ของ Mac mini เนี่ยราคายังอยู่แค่ 29,900 นะตอนนั้นคือทุกคนแบบฮือฮาเป็นที่ต้องการมากๆมันกระโดดขึ้นมาเป็น 32,900 นะฮะต้องบอกว่าเพราะอะไรที่มาที่ไปก็คือตอนนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าความต้องการในท้องตลาดโดยเฉพาะการมาของ AI มันสูงนะฮะราคาพวกชิปสูงขึ้นพวกแรมสูงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย Apple เองมีการปรับราคาเมื่อเร็วๆนี้นะถ้าหากว่าพวกคุณได้ตามข่าวก็จะเห็นว่าราคามันกระโดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับก่อนหน้านี้ที่ตัวนี้จะเปิดตัวออกมาตอนนั้นจะอยู่สักประมาณ 20,000 ปลายๆครับ 28,900 ราวๆนี้แล้วก็ตัวนี้พอ M6 ออกมาก็จะกลายเป็น 32,900 เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 4,000 ก็ต้องทำใจกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงมาแรงนะครับของตัว AI ทั้งlocal model ทั้งอะไรใดๆที่หลายๆคนต้องการใช้กันเยอะนะครับก็เลยตัวนี้แหละมันเป็นการแย่งชิงมันเป็นตลาดด้วยมันเป็นตลาดทั่วโลกนะมันไม่ใช่แค่ทางฝั่งของ Apple แบรนด์อื่นก็เจอเยอะเช่นเดียวกันราคาของแรมเนี่ยพุ่งมาสูงมากๆนะครับส่วน Mac mini รุ่นที่เป็นชิป CPU M5 Pro ครับคุณผู้ชมราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 61,900 บาทนะครับส่วนราคาเพื่อการศึกษาจะอยู่ที่ 58,290 บาทนี่นะครับคือตัวน้องเล็กกับ Mac mini ที่มาพร้อมชิป CPU M6 นะครับเทคโนโลยี2นาโนเมตรรองรับ AI ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุดมากขึ้นแบนด์วิดต์สูงสุดเพิ่มเติมนะครับคราวนี้มาต่อกันครับกับพี่ใหญ่พี่บิ๊กเบิ้มตัวนี้ครับก็มาพร้อมการอัปเกรดหลักๆเลยนะครับเป็น Mac Studio ที่ใช้ชิป2ตัวสตาร์ทเริ่มต้นตั้งแต่ M5 Max นะครับ M5 Max เนี่ยเราเคยเห็นในตัว MacBook Pro แล้วแหละ MacBook Pro ตัวนี้ที่เราเห็นเนาะตอนนั้นที่เขาเปิดตัวมาก็เป็น M5 ธรรมดาที่อยู่ในเครื่องนี้ M5 Pro กับ M5 Max แล้ว Mac Studio ตอนนั้นยังไม่มีอัปเดตนะคราวนี้มาสตาร์ทเริ่มต้นที่นี่เลย M5 Max แล้วก็เป็นชิปใหม่ครับเปิดตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ M5 Ultra นะครับซึ่งต้องบอกว่าชิปในตระกูลของ Ultra นี่คือ the best of the best ของชิปของทาง Apple ละเพราะว่าเขาพยายามที่จะทำให้ตัวเนี้ยแม้ว่าจะเป็นเครื่องเนี่ยมันเครื่องเล็กๆแค่นี้แหละนะฮะอันนี้คือกล่องใหญ่กว่าเครื่องค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่จะทำงานระดับสาย workstation สายพวกระดับ Pro เนี่ยทำได้เลยในเครื่องนี้และที่สำคัญครับแรงยังไม่พอนะฮะกินไฟน้อยด้วยนะครับคราวนี้เรามาลงถึงรายละเอียดของตัวนี้กันสำหรับ Mac Studio ตัวนี้ถือว่าเป็น Mac Desktop ที่ดีไซน์มาเพื่องานระดับมืออาชีพโดยเฉพาะนะครับเดิมที Mac Studio เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ Mac Pro ด้วยนะคุณผู้ชม Mac Pro เนี่ยมันเปิดตัวมาก่อนมันเปิดตัวก่อน Mac Studio ก่อนที่เขาจะหันมาใช้ชิป CPU ที่เป็นตระกูล M Series นะฮะที่เป็นเครื่องขูดชีทเนาะผมมีเครื่องนึงตอนนี้วางแอ่งแมงไว้แล้วนะฮะแล้วก็ Mac Pro ที่เป็นสไตล์เครื่องที่เป็นทรงทาวเวอร์ก็มีการอัปเกรดเช่นเดียวกันนะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ย Apple ประกาศออกมาแค่ตัวชิป M5 Max กับ M5 Ultra เนี่ยมาเฉพาะ Mac
Studio เท่านั้นไม่มี Mac Pro ตามมานะอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าตลาดนั้นอาจจะไม่ได้ไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือมันอาจจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างน้อยเพราะว่า Mac Pro เนี่ยเขาดีไซน์ออกมาเพื่อบางคนเขายังมีพวกการ์ดที่เขาเคยใช้งานอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องรองรับให้ซัพพอร์ตกับตรงนั้นด้วยนะครับกลับมาที่ตรงนี้ครับเรารู้แล้วว่า Mac Studio เนี่ยเริ่มต้นที่ M5 Max CPU สูงสุดของเขา18 คอครับทำงานได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 30% เหมาะกับพวกงานพวก CAD ใหญ่ๆนะฮะพวก Adobe CAD พวกวาดภาพหรือการรันโมเดลที่ต้องการอะไรขนาดใหญ่ GPU ครับหรือว่าการ์ดจอนะมีจำนวนสูงสุดถึง40 คอนะครับทำให้ประสิทธิภาพสูงสุดเพิ่มขึ้นถึง 50% เลยทีเดียวนะครับทั้งเรื่องของเฟรมเรทรองรับฉากที่เป็นแบบพวกมี geometry ซับซ้อนนะครับในงานพวกพัฒนาเกมกราฟิกหรืองาน 3D เราต้องเข้าใจว่าพวกนี้งาน 3D งานเกมเนี่ยรายละเอียดมันเยอะมันไม่เฉพาะเรื่องของ 2D ที่แบบแกน x แกน y มันมีแกน z อะไรเข้ามาด้วยพวกนี้มันจะต้องใช้พลังการประมวลผลทั้ง CPU แล้วก็ GPU นี่ร่วมกันค่อนข้างสูงนะครับ M5 Max นะฮะยังมีพวก Neuron Accelerator ครับอยู่ในทุกตัวของ GPU Core ด้วยแล้วก็ตัว AI ทำงานเร็วสูงสุดมากขึ้นถึง 4 เท่านะครับและตัวนี้รองรับเรื่องของการพร้อมกับพวก Context ที่มีความยาวเยอะๆนะครับอันนี้มันคืออะไรผมเล่าให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ก็ได้สมมุติเวลาการที่เราพัฒนาแอปพลิเคชันหนึ่งคือการที่เราเริ่มคุยตั้งแต่บรรทัดแรกคำสั่งแรกที่เราคุยกับ AI โมเดลมันจะเริ่มคุยกันเนาะคุยกันไปตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาเขาจะเรียกว่า context ครับ context พวกนี้มันคือข้อความที่เราคุยกันระหว่างคนคือเรากับ AI นะฮะถ้าตัวนี้มันเต็มไปแล้วมันเหมือนแบบว่ามันจะคุยต่อไม่ได้เราต้องเปลี่ยนห้องนะเหมือนคุยกับห้องนี้อยู่ไม่ได้ละนายเดี๋ยวเราต้องย้ายห้องหน่อยเพื่อที่จะทำให้แบบคอนเท็กซ์มันมีพื้นที่มากขึ้นที่จะคุยต่อเพื่อที่ทำงานต่อไม่งั้นสมองมันจะตื้อมันจะตันนะครับตัวนี้เขาก็ดีไซน์ออกมาเพื่อให้รองรับคอนเท็กซ์ยาวๆขึ้นไฮไลท์ที่สำคัญรอบนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Mac Studio ตัวนี้ไม่ใช่รองรับมาแค่ M5 Max ตัวเจ๋งๆเท่านั้นนะฮะแต่ว่าเขาดีไซน์ชิปใหม่ขึ้นมานั่นก็คือ M5 Ultra M5 Ultra ครับเป็นการนำชิป CPU M5 Max 2 ตัวนะฮะตัวเริ่มต้นเอามาต่อกันนะครับต่อกัน2ตัวเขาจะเรียกว่าเป็นเวอร์ชัน Ultra นี่มันบางคนคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอถ้าหากว่าใครเคยตามเรื่องราวของตัวการพัฒนาตัวชิปพวกนี้มานะครับการทำให้ชิป2ตัวมาต่อกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าการผ่านช่องทางที่ชื่อว่า Ultra Fusion นะครับเป็นการรวมกันคือฮาร์ดแวร์มันก็เป็น M5 2 ตัวนั่นแหละ M5 Max 2 ตัวแต่ว่าการเอามาเชื่อมต่อกันตัวเนี้ยก็จะผ่านช่องทางที่เขามันเหมือนแบบช่องที่แบบว่าเป็นแบบคุณต้องเอามาต่อกันแบบนี้ผ่านการคัสตอมไมซ์ด้วยทางซอฟต์แวร์ด้วยนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่า Ultra Fusion คีย์เวิร์ดสำคัญของมันคือ Ultra Fusion Generation ใหม่ตัวนี้ครับจำนวน2ชุดซอฟต์แวร์จะมองเห็นชิปตัวเดียวชิป1ตัวของฝั่ง M5 Max 2ตัวมารวมกันให้กลายเป็นชิปตัวเดียวคือชิป M5 Ultra ตัวนี้มันจะมีความหนาแน่นในการเชื่อมต่อสูงมากขึ้นถึง6 เท่าครับทำให้แบนด์วิดต์ระหว่าง2ชิปนี้ครับของ M5 Max 2 ตัวคุยกันเนี่ยชิปเนี่ยตัวแบนด์วิดต์ของเขาคือถนนมันจะกว้างมากครับแบนด์วิดต์ของเขาเนี่ยจะอยู่ระดับ4 เทราไบต์ต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือแบนด์วิดต์ที่กว้างๆคืออะไรการที่เราส่งข้อมูลหากันนั่นเองนะครับและเนื่องด้วย M5 Max เนี่ยแต่ละชุดเขาออกแบบมาเป็น Dual Die ครับเมื่อเขานำ2ชุดมารวมกันจึงทำให้ M5 Ultra กลายเป็นชิป Quad Die ครับและเป็นชิป System on Chip ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของ Apple ณตอนนี้นะครับสเปคคร่าวๆของตัวชิป CPU M5 Ultra ครับมีจำนวนคอสูงสุดถึง36 คอแบ่งเป็น Super Core 12 คอครับ Performance Core อีก 24 คอครับทำให้ประสิทธิภาพด้าน Multi-Thread นะมันสูงกว่า M3 Ultra สูงสุดถึง 30% เลยทีเดียวนะครับส่วน GPU ก็มีจำนวนสูงสุดถึง 80 คอเช่นเดียวกันมาพร้อม Neuron Accelerator ซึ่งถูกมาใช้กับชิป Ultra เป็นครั้งแรกด้วยนะครับสรุปทางด้านประสิทธิภาพให้เห็นภาพรวมอย่างชัดเจนประสิทธิภาพด้าน AI Computing ครับจะสูงกว่า M3 Ultra ถึง 4.3 เท่าครับขณะที่การประมวลผลด้านกราฟิกประสิทธิภาพสูงขึ้นถึง 80% ครับมาพร้อม Shader Core รุ่นใหม่แล้วก็ Ray Tracing Generation ที่ 3 นะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับตัวนี้เองครับ M5 Ultra
นะฮะของตัว Mac Studio จะรองรับแรมครับสูงสุดถึง512 กิกะไบต์เลยทีเดียวนะครับอันนี้ใช้งานได้จุกๆเผื่อว่าใครอยากจะเอาไปรันโมเดลและเขาก็มาพร้อมกับตัว Thunderbolt 5 เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเอาไปใช้งานสำหรับใครที่ต้องการรันตัว local AI model เยอะๆผมเคยไปเจอการโชว์เคสหนึ่งนะครับตอนที่เราไปงานของ WWDC 2026 ที่ผ่านมานะครับนักพัฒนาเขาก็จะเอาตัว Mac Studio มาต่อกันนะครับประมาณสัก4เครื่องรวมกันเพื่อทำให้พลังการประมวลผลของ4เครื่องของ Mac Studio เนี่ยทำงานได้แรงมากยิ่งขึ้นตัวนี้ก็ทำให้เรามีการรองรับ AI model เผื่อว่าใครอยากจะรัน local model แล้วไม่ต้องส่งตัวข้อมูลออกไปที่คลาวด์นะครับก็จะใช้โซลูชันนี้แทนนั่นเองนะครับนี่เป็นการยกตัวอย่างเนาะว่าจะใช้อย่างไรว่าประสิทธิภาพเยอะขนาดเนี้ยที่เอาไปลองเนี่ยสมมุติเครื่องหนึ่งคุณได้แรมสูงสุด512 กิกะไบต์ใช่ไหมคุณเอา4เครื่องรวมกันก็จะกลายเป็นแรมประมาณสัก2 เทราไบต์นะครับอันนี้4เครื่องคุณก็เอามารันแบบ AI โมเดลในงานใหญ่ๆของคุณได้เต็มที่เลยอันนี้คือสำหรับใครที่ต้องการงานสเกลระดับประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อครับแน่นอนครับฝั่งของชิปเนี่ยก็เป็นชิปไร้สายของ Apple N1 นะครับรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 6.0 ส่วนเรื่องของตัวอีเทอร์เน็ตนะครับก็มีให้สูงสุดรองรับที่10 กิกะบิตเช่นเดียวกันนะครับในด้านของราคาตัวนี้ฮะตัว Mac Studio ราคาตัวเริ่มต้นนะครับถ้าเป็น Mac Studio ชิป M5 Max เริ่มต้นราคาอยู่ที่ 89,900 บาทนะครับถ้าเป็นราคาเพื่อการศึกษาจะอยู่ที่ 82,690 บาทส่วนตัว Ultra ครับ M5 Ultra ของ Mac Studio ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 199,900 บาทนะครับก็แพงขึ้นมากว่าตัวถ้าผมไปเปรียบเทียบกับตัว M3 Ultra นะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ10,000ตัวนั้นสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ 189,900 นะครับอันนี้ก็เป็น 199,900 แล้วราคาเพื่อการศึกษาจะอยู่ที่ 185,390 บาทนะครับสามารถพรีออเดอร์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนการวางขายจะเริ่มวันที่ 22 กันยายน 2026 ก็น่าจะช่วงราวๆพร้อมๆกับ iPhone ไหมผมว่าปลายเดือนกันยาน่าจะราวๆนี้เนาะอ่ะประมาณนี้สำหรับข่าวที่พวกเรามาอัปเดตกันนะครับใครถ้าเป็นตัวอยากเริ่มต้น Mac mini ตัวนี้ถ้าเป็น M6 เนี่ยโอ้เจนใหม่ออกมาถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากไปสุดๆมาแล้วนะครับสำหรับใครที่รอ Mac Studio อยู่กับ Mac Studio ชิป CPU นะฮะ M5 Max รวมถึง M5 Ultra มีให้คุณเป็นเจ้าของแล้วในวันนี้นะครับสามารถคัสตอมเพิ่มเติมได้ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของทาง Apple ประเทศไทยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวถ้าหากว่าได้เครื่องมาลองรีวิวได้ลองเล่นเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ทราบกันอย่างแน่นอนนะครับฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube iMode Official ของพวกเราด้วยนะครับไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าผมต้อม iMode ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ